ค็มเค็มแบบออกหวานนิด เค็มแบบเย็นนะ เค็มหวานนิดๆไง ทีแรกก็รู้สึกว่าน้ำไม่ค่อยเยอะนะแต่พอลงมาแล้วแหละ น้ำเริ่มลง น้ำได้ลง เดี๋ยวนะเวลานี้น้ำกำลังลงเลยยังไม่สูงสุดเลย โอ้อะไรโอ้มือไป